อุ้ยไฟไหม้มาผิงไฟครับผิงไฟร้านอะไรนะคำปิวตามมากินอะไรมีน้ำจิ้มไหมนี่น้องนั่นน้ำจิ้มซอสแม่มันวาซาบิไม่ใช่แม่ยังไม่เอามาเดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่เดี๋ยวพ่อไปเอาให้นั่งอยู่นี่นะ